สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปเรื่อยคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครในอนิเมะเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันปีที่1ตอนที่2คดีลักพาตัวลูกสาวประธานบริษัทคลิปที่แล้วเราพูดถึงด้านมืดในช่วงชีวิตหนึ่งของโมริมาแล้วคลิปนี้เราจะพูดถึงการฟื้นคืนชีพของยอดนักสืบโมริโคโกโร่และการกลับมาไขคดีในรอบ6 เดือนของเขาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่จมอยู่ในทะเลอารมณ์มานานลูกค้าที่มาจากไหนก็ไม่รู้ก็ฉุดโมริขึ้นมาจากความมืดดำเขาตื่นเต้นดีใจจนเนื้อเต้นตัวสั่นในที่สุดงานที่หายไปนานก็กลับมาสักทีโมริรีบวิ่งลงบันไดไปเรียกแท็กซี่ตอนแรกคิดว่าฉากโมริตกบันไดใส่มาให้ขำเล่นสร้างคาแรคเตอร์และบุคลิกเฉพาะตัวของโมริให้ดูเป็นคนติ๊งต๊องพึ่งพาไม่ได้ แต่ถ้าดูจากสถานการณ์ที่โมริเผชิญมาครึ่งปี การจ้างงานครั้งนี้ไม่ต่างจากการถูกหวยเลย จะตื่นเต้นดีใจ ทำเรื่องประหลาด หรือผิดพลาดไปบ้างก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ครั้งนี้มันกำลังเรียกหาฉันอยู่ เรียกหายอดนักสืบโมริโคโกโร่คนนี้ยังไงเล่า โมริพูดกับตัวเองบนรถแท็กซี่ ประโยคยอตัวเองนี้น่าจะมีที่มาจากการที่โมริไม่ได้กระโดดโลดเต้นที่บ้าน ปกติเวลาดีใจมากๆ เราจะกรี๊ดเสียงดังโวยวายร้องไห้กอดคนใกล้ตัว กระโดดไปมาชูแขนร้องตะโกน ไม่ก็เป็นลมไปเลย เหมือนข่าวที่เคยเห็นเมื่อนานมาแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลมเพราะรู้ว่าตัวเองถูกหวยรางวัลใหญ่ คือสิ่งที่แต่ละคนแสดงออกเวลาตื่นเต้นดีใจมากๆมันไม่เหมือนกัน ถามว่าไม่ทำอะไรพวกนี้ได้ไหม ได้ แต่มันจะอยู่ไม่สุข มันจะมีอาการละลิกละลีหน้าหมั่นไส้หลงระเริงไม่รู้ตัวทำอะไรไม่ยั้งคิด บางทีอาจดึงดูดอันตรายเข้ามาหาตัวเอง เพราะกำลังตกอยู่ในห้วงความสุขสุดเหวี่ยง กำลังจดจ่อกับสิ่งที่เพิ่งได้รับ ในหัวไม่มีพื้นที่ว่างให้คิดเรื่องอื่น ถ้าไม่ได้อวดไม่ได้โชว์ไม่ได้เป่าประกาศให้สมกับความตื่นเต้นดีใจ ก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าความรู้สึกนี้จะเบาบางลง กลับมาที่โมริ หลังจากรับโทรศัพท์และคุยกับผู้ว่าจ้าง เขาคงไม่ได้กระโดดโลดเต้น หรือถ้าทำไปแล้วก็ยังทำไม่เต็มที่ เพราะหลังจากวางสายโมริต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวโกนหนวดจัดเสื้อผ้าหน้าผมให้พร้อมสำหรับเจอผู้จ้างงานเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือความประทับใจและเพิ่มโอกาสในการจ้างงานครั้งต่อไปด้วยในหัวมีแต่คำว่ารีบเบียดกับความตื่นเต้นดีใจที่ยังไม่ได้แสดงออกอย่างเต็มที่ผลที่ได้คือฉากตกบันไดและคำพูดยอตัวเองบนแท็กซี่ที่จริงตอนอยู่บนรถก็จะหัวเราะกับพูดยอตัวเองให้สมกับความดีใจที่ยังไม่ได้แสดงออก แต่การแสดงอารมณ์ของโมริก็โดนขัดตอนที่เขาเหลือบไปเห็นรันกับโคนันแล้วเจ้าเปียกนี่เป็นใครกันเป็นใครจะไม่สงสัยลูกสาวตัวเองพาเด็กที่ไหนก็ไม่รู้มาด้วยใจจริงอยากถามมากกว่านั้นแหละแต่ต้องรีบไปทำงานต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเจอผู้ว่าจ้างทำให้การพบกันครั้งแรกเป็นที่น่าจดจำมากที่สุดรอบหน้าเขาจะได้จ้างไปทำงานต่อที่บ้านนายจ้างโมริพยายามทำงานอย่างเต็มที่และเต็มความสามารถ ถึงจะโดนโคนันขัดแข้งขัดขา เขาก็ยังสามารถควบคุมอารมณ์จนถึงที่สุดและทำงานต่อได้ เรื่องพาลูกหลานไปทำงานด้วยถือเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ อาจเพราะเหตุผลหลายอย่าง เช่นเลี้ยงลูกคนเดียว ไม่มีคนดูแล หรืออื่นๆอีกมากมาย เชื่อว่าหลายคนเข้าใจได้ ไม่มีใครว่าถ้าสามารถดูแลลูกหลานของตัวเองได้ดี ไม่สร้างความวุ่นวายหรือก่อกวนเพื่อนร่วมงาน แต่ถ้าไม่เป็นไปตามนั้น อาจถูกเพื่อนร่วมงานหรือนายจ้างเกลียดขี้หน้า และอาจถูกต่อว่าทั้งผู้ปกครองและลูกหลานก็เป็นได้ ในกรณีของโมริ ถ้าเขาทำให้เด็กแปลกหน้าที่ไม่รู้จักอยู่ในที่ทางของตัวเองไม่ได้ เขาจะเสียความน่าเชื่อถือ ดูไม่เป็นมืออาชีพ และโอกาสในการจ้างงานครั้งต่อไปก็จะน้อยลง โมริตั้งคำถามกับทุกคนในบ้านผู้ว่าจ้าง เขาคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล คิดถึงความเป็นไปได้ และเอะใจกับคำพูดของโคนันหลังเจอกับจัมโบ้ หมาตัวนี้น่ะท่าทางจะเห่าคนแปลกหน้าทุกคนเลยใช่ไหมครับใช่จัมโบ้น่ะเป็นหมาเฝ้าบ้านที่เก่งที่สุดเลยล่ะบทสนทนาสั้นๆระหว่างโคนันกับผู้ว่าจ้างทำให้โมริสามารถปฏิดประต่อเรื่องราวทั้งหมดและไขคดีแรกได้สำเร็จหลายคนอาจยกความดีความชอบให้โคนันหรือนักสืบม.ปลายร่างเด็กคิดว่าโมริไม่ทันเกมไขคดีเองไม่ได้แต่ไม่น่าใช่แบบนั้นนะกุญแจในการไขคดีแรกคือจัมโบ้ หรือหมาที่นายจ้างเลี้ยงไว้ คนที่ไขคดีได้ต้องเจอกับจัมโบ้ก่อน ซึ่งจัมโบ้ถูกเลี้ยงไว้ในหลืบที่โคนันไปเจออาจเรียกได้ว่าโชคช่วย ถ้าบอลไม่เด้งไปตรงนั้น โคนันคงไม่ได้เจอกับจัมโบ้ส่วนโมริยังคุยรายละเอียดกับเจ้าของบ้านไม่เสร็จ
เลยยังไม่ได้เดินไปดูที่เกิดเหตุตามที่พ่อบ้านให้การไว้ว่าคนร้ายปีนขึ้นต้นสนแล้วหนีออกไปเชื่อว่าถ้าโมริได้เจอกับจัมโบ้เขาก็ต้องคิดออกเหมือนกันว่าอะไรเป็นยังไงโมริดีใจที่ตัวเองสามารถไขคดีได้สำเร็จแต่ต้องตกใจกับสายที่คนร้ายตัวจริงโทรเข้ามาโมริค่อนข้างเครียดที่เหตุการณ์พลิกผันไปเป็นแบบนี้เพราะมีความเป็นไปได้ที่เด็กจะถูกทำร้ายเขาต้องรีบหาเด็กให้เจอก่อนเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นโมริเลยเสนอให้เตรียมเงินถ่วงเวลาคนร้ายไว้ก่อนไม่ทันได้คิดอะไรมากโคนันก็ขี่จัมโบ้ออกไปทำให้โมริกับรันต้องตามโคนันออกไปด้วยที่โมริพูดว่ารันตามหมานั่นไปเร็วมีความเป็นไปได้สองอย่างอย่างแรกคือโมริคิดว่าโคนันรู้แล้วว่าอากิโกะอยู่ที่ไหนเลยตามไปอย่างที่สองคือเป็นห่วงเด็กประถมที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกเป็นลูกของญาติด็อกเตอร์อากาสะขี่ม้าออกไปตามหาอากิโกะซึ่งอากิโกะถูกคนร้ายจับตัวไปเรียกค่าไถ่ถ้าโคนันเจออากิโกะเท่ากับโคนันเจอคนร้ายแล้วชื่อก็บอกอยู่ว่าเป็นคนร้ายโอกาสที่โคนันจะถูกทำร้ายและส่งไปต่างโลกจึงสูงมากถ้าเด็กคนนี้เป็นอะไรไปจะบอกด็อกเตอร์อากาสะยังไงจะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ครั้งนี้ยังไงที่น่าสงสัยอีกอย่างคือโคนันเอาแผนที่มาจากไหนมาตัวเปล่าไม่ใช่หรอตอนเดินมากับรันกระเป๋าเสื้อผ้ายังไม่มีเลยแล้วแผนที่มาได้ยังไงมาต่อที่โมริเขาย่องตามจัมโบ้เข้าไปในโกดังตามองซ้ายมองขวาและเดินเข้าไปหาคนร้ายตรงนี้โมริน่าจะกลัวคนร้ายมีพรรคพวกเพราะในโกดังมืดมากพรรคพวกของคนร้ายอาจจะแอบซ่อนตัวอยู่ตรงไหนก็ได้พอเดินเข้าไปถึงเขาก็สะกิดคนร้ายทดสอบดูว่าสลบจริงไหมมีอาวุธหรือเปล่าพอเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วโมริก็ประกาศไปว่าคนร้ายลักพาตัวถูกโมริโคโกโร่คนนี้จับได้แล้วก็คนมันดีใจอะเนาะถูกจ้างงานในรอบครึ่งปีแถมไขคดีสำเร็จในเวลาไม่นานคำเชื่อมั่นจากผู้ว่าจ้างโอกาสจ้างงานครั้งต่อไปการแนะนำแบบปากต่อปากสารพัดโอกาสที่เขาจะได้รับหลังจากทำงานนี้เสร็จจากนี้ไม่มีแล้วยุคมืดไม่ต้องนั่งกินน้ำลำไยในวันว่างกับความเบื่อหน่ายและหดหู่อีกแล้วถ้าจะกินต้องกินตอนฉลองงานเสร็จเท่านั้นโมริอยู่ฟังปัญหาของครอบครัวผู้ว่าจ้างเขาค่อนข้างอึ้งและคาดไม่ถึงไม่คิดว่าความใส่ซื่อของเด็กจะทำให้เรื่องราวบานปลายใหญ่โตขนาดนี้แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรอากิโกะแค่เก็บไว้เป็นประสบการณ์ว่าครั้งหนึ่งมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก่อนกลับจากบ้านผู้ว่าจ้างโมริยืดอกรับความดีความชอบและบอกว่าแม้ทั้งหมดนี่ก็เป็นประสบการณ์ของผมนั่นแหละครับในประโยคนี้มีข้อความโฆษณาตัวเองอยู่ว่าผมเก่งและมีประสบการณ์เยอะมากคดียากแค่ไหนก็ทำได้ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรเรียกใช้ยอดนักสืบโมริโคโกโร่คนนี้ได้เลยนะครับวันดีๆแบบนี้ทำให้อะไรหลายอย่างดีตามไปด้วยในที่นี้รวมถึงมุมมองของโมริเช่นกันก่อนหน้านี้ในโลกสีหม่นของเขาไม่มีอะไรดีเลยตัวเองในแบบที่เก่งกาจก็ลืมไปหมดแล้วแต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปโมริมองเด็กที่รันพามาด้วยที่กอดอกมองไม่ใช่ว่าไม่พอใจแต่กำลังชั่งน้ำหนักระหว่างเรื่องเงินกับเรื่องโชคลาภอยู่เริ่มที่เรื่องเงินที่ว่าหมายถึงค่ากินค่าอยู่และค่าใช้จ่ายของแต่ละคนในแต่ละเดือนโมริกับลูกสาวมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายในบ้านมีอะไรบ้างต้องแบ่งเก็บเงินฉุกเฉินและเงินสำรองเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายจำเป็นไม่จำเป็นและไม่คาดฝันอีกเท่าไหร่ถ้ามีเด็กเพิ่มเข้ามาอีกคนรายจ่ายจะเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่เงินที่มีอยู่พอไหมพ่อแม่เด็กกับดร.อากาสะจะจ่ายค่าเลี้ยงดูให้หรือเปล่าถ้าไม่ให้เท่ากับเพิ่มภาระให้ตัวเองเลยนะรับผิดชอบไหวใช่ไหมถ้ามีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเรื่องโชคลาภโมริมองว่าโคนันเป็นตัวโชคลาภถ้าดูแลให้ดีอาจให้โชคลาภเพิ่มขึ้นอีกทีนี้ทั้งงานทั้งเงินเข้ารัวๆแล้วปัญหาเรื่องเงินทองที่กังวลอยู่ก็จะหมดไปช่างใจเสร็จก็รับดูแลโคนันได้สิพอเจ้านี่มาก็มีงานเข้ามาทันทีแถมยังจัดการได้สำเร็จซะด้วยบางทีอาจจะเป็นตัวโชคลาภก็ได้ไม่ต้องเกรงใจว่าเป็นลูกชายของฉันเถอะนะพูดเสร็จก็หัวเราะนี่แหละวันดีๆของโมริรู้สึกดีใจไปกับหนทางที่สว่างไสวของโมริด้วยจริงๆนี่ถ้ายังรู้สึกไม่ดีขึ้นจะแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้อ่านหัวใจคุณหายไปไหนนะหนังสือที่เขียนโดยนักจิตวิทยาคลินิกผู้ที่จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับหัวใจให้เราได้อ่านหญิงสาวผู้มีความสามารถในการเข้าสังคมสูงแต่มักจะรีเซ็ตหรือลบล้างความสัมพันธ์เป็นระยะความคิดเลวร้ายที่ผุดขึ้นมาเวลาทำเรื่องผิดพลาดนักรบที่ไม่รู้จักวิชาฟื้นฟูตัวเองและอีกหลายเรื่องราวที่อยู่ในเล่มอ่านเพลินลืมเวลา
อ่านทีเดียวเกือบจบเล่ม เชื่อว่าถ้าโมริด้านมืดได้อ่านหนังสือเล่มนี้ต้องรู้สึกดีขึ้นแน่นอน อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าไม่ได้มีแค่เราคนเดียวที่เป็นแบบนี้นะ ใครสนใจหรืออยากอ่านหนังสือเล่มนี้จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ แปะไว้ให้แล้ว คลิปหน้าเราจะพูดถึงคนที่หลงลืม และเกือบเสียคนสำคัญไป อยากรู้ว่าเป็นใครกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ขอบคุณที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้ ผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ในพาร์ทของตัวละครที่เหลือจะมีอะไรซ่อนอยู่เยอะแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ